ให้พี่สมบัติก่อนส่งนะครับsu57นำของผมเองนี่แหละทุกคนอันนี้ลูกค้าส่งรีโมทมาให้นะครับก็เลยเซตให้ลงรีโมทลูกค้าเลยนะก็คือเซตให้ลูกค้าไปก็บินได้เลยอ่ะจับแล้วบินได้เลยนะครับจะกินไม่เข้าที่ก่อนนะทุกคนง่ายที่สุดอ่ะให้ตรงที่สุดนิ่งที่สุดใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงครับใบไม้ร่วงครับจะโลพาร์ทไม่ดูสวยๆนะทุกคนจะไม่สวิตช์สวับนะครับของลูกค้านะครับเบาๆเบาๆก็ประมาณนี้นะทุกคนเอ็กโบซ้ายขวาตั้งไปให้60นะครับหางก็100หางไม่ปรับนะหางเต็ม100ปุ๊บหายท้องไปออกมาโอเคได้แล้วนะทุกคนของลูกค้านะครับเดี๋ยวพลาดนะโอ้ยเดี๋ยวลมมันเปลี่ยนทิศทุกคนเอามาลมมันเปลี่ยนฝั่งแล้วอะลายนี้แหละนั่นไหม